นี้คืออะไรคะอ๋อแม่ค้าขายผักเหรอคะอันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้มีกล้วยมีสับปะรดมีแตงญี่ปุ่นด้วยมีผักกาดขาวด้วยส้มแครอทโหเยอะแยะไปหมดเลยซื้ออะไรดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยค่ะ